ดีไซน์ฟันวันนี้ครับผมพาทุกคนมาที่ Grand Central Point Space พัทยานะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งโรงแรมที่ตอนนี้หลายๆคนน่าจะพูดถึงเยอะแล้วก็น่าจะมีหลายคลิปเลยที่มารีวิวพาทุกคนมาเที่ยวนะครับแต่ว่าอยู่ในช่อง Gap Travel แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะแตกต่างเลยก็คือเรื่องของการที่เราจะพูดเจาะลึกไปถึงเรื่องของงานดีไซน์นะครับซึ่งวันนี้โชคดีมากๆที่เราได้นี่ครับคนแรกแนะนำก่อนเลยคือพี่โบ๊ทนะครับเป็น Interior Designer ครับผมการที่จะทำให้โรงแรมแห่งนี้เนี่ยมันมีธีมในเรื่องของ Space หรืออวกาศมันมีแนวคิดมายังไงครับผมแล้วก็คนที่2คือพี่ปิ่มนะครับก็เป็น Lighting Designer นอกจากการที่เราทำภาพรวมให้มันดูมีความเป็นอวกาศแล้วเนี่ย Lighting สำคัญมากๆในการจะสร้างบรรยากาศให้คนรู้สึกมากยิ่งขึ้นเหมือนกับเราเข้ามาในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีผลเยอะมากจริงแล้วก็คนสุดท้ายคือพี่ออฟนะครับก็เป็น Lighting Product Consultant นะครับเรื่องของเทคนิคเรื่องของดีเทลเดี๋ยวถ้าเกิดเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะได้ไฟแบบนี้ที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างมันมีเทคนิคอะไรยังไงก็เดี๋ยวได้ความรู้กันเต็มที่เลยค่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาไล่ๆกันไปทีละจุดอันนี้คือจากทางเข้าเมนเอนทรานซ์นะครับตอนนี้เข้ามาถึงก็คือเป็นพื้นที่ส่วนแรกครับผมเมนล็อบบี้ใช่เดี๋ยวให้พี่โบ๊ทเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าความรู้สึกแรกเนี่ยอยากให้คนที่มาถึงปุ๊บลงจากรถดรอปออฟมาเขารู้สึกอะไรก่อนครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องเท้าความจากตึกแรกก่อนที่ผมได้ดีไซน์เนี่ยในส่วนของห้องนอนเนี่ยเป็นการจำลองบรรยากาศในการนอนดูดาวไว้ตึกเนี้ยเป็นตึกใหม่ใช่ไหมครับผมก็เลยอยากจะต่อยอดมันเลยเป็นที่มาของตรงนี้ครับที่เป็นคำว่า space ขึ้นมาครับซึ่งที่แรกไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับอวกาศมากเท่าไหร่จะมีแค่การดูนอนดูดาวใช่ครับในห้องนอนจะมีเรื่องของการดูดาวก็เป็นเรื่องของจักรราศีต่างๆแต่ที่เนี้ยมันมีอะไรมากกว่าดวงดาวมากมายเลยครับผมก็เลยอยากจะสร้างที่เนี้ยให้มันเป็นสเปซของจักรวาลตรงนี้ครับพอมาถึงในส่วนของล็อบบี้เนี่ยมันเป็นจุดแรกเลยที่ผู้คนเนี่ยต้องเข้ามาพบเจอก่อนผมก็เลยอยากจะสร้างเนี่ยตรงนี้ให้มันเหมือนเป็นอยู่ภายในยานอวกาศเสา4ต้นเนี้ยมันเป็นปัญหามันเป็นปัญหาของการสร้างยานอวกาศที่เนี่ยครับผมก็เลยอยากจะเคลียร์มันออกไปแต่ทีนี้เราจะเคลียร์มันยังไงตรงที่ยังไงตัวอาคารอ่ะมันก็ต้องมีเสาอยู่ดีใช่ไหมฮะผมก็เลยต้องแบบว่าอาจจะต้องลบมุมเสามันให้เกิดแบบว่าไม่มีเกินความเป็นเหลี่ยมเป็นคมอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ใช้เรื่องของ lighting ดีเทลการซ่อนไฟของคุณปิ่มเนี่ยเข้าไปเพื่อทำให้เสาเนี่ยมีรู้สึกแบบมันมี movement อยู่ตลอดเวลาเหมือนยานอวกาศตรงนี้กำลังจะเคลื่อนที่ออกจากตัวล็อบบี้เนี่ยขึ้นไปสู่บนอวกาศครับก็คือตั้งแต่พื้นที่เป็นสีดำผนังที่เป็นสีขาวฝ้าที่เป็นสีขาวจะทำให้รู้สึกเหมือนแบบมันเบาลอยขึ้นไปจากการแบบซ่อนไฟตามหลืบต่างๆเนี่ยทำให้เหมือนว่าตัวฝ้ากับตัวผนังเนี่ยแยกออกจากกันทำให้มันดูเบาลอยครับทีนี้มาถามพี่ปิ่มกับพี่ออฟบ้างว่าการที่ได้เสาแบบนี้มาเนี่ยในแง่ไลท์ติ้งมันเป็นไงเพราะเราก็เห็นมันมีการซ่อนไฟหลายจุดนะครับแล้วก็ตัวฟ้ามันก็มีแบบยกขึ้นไปอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะใช่ก็คือในมุมไลท์ติ้งอะค่ะแรกเริ่มเดิมทีคือโมดเขาก็ดีไซน์เสาให้ตัววัสดุอะค่อนข้างเงาคือพอเงาข้างในด้วยเนี่ยกลายเป็นปัญหาแล้วมันแอบเห็นเป็นเม็ดก็เลยว่าโบสจ๋าโบสพี่รบกวนนิดนึงขอแบบว่าปรับดีเทลข้างในเสาอะค่ะถ้าเกิดคุณแก๊ปเห็นนะคะก็คือมันจะด้านแต่ใน perception เขาเรียกว่าความรู้สึกของการรับรู้คนนะคะยังรู้สึกถึงความต่อเนื่องของเสาอยู่แล้วก็แสงเนี่ยมันก็ยังได้เอฟเฟกต์ที่โบสเขายังต้องการอยู่เพียงแต่ว่าขอให้แสงเนี่ยได้จับวัตถุได้มากขึ้นซึ่งอันนี้ค่ะก็ถามว่า lighting ทำอะไรตรงนี้ก็คืออาจจะต้องมาแบบเหมือนเป็นช่างแต่งหน้าค่ะมาเสริมว่าตัวโครงเขาสวยอยู่แล้วดีอยู่แล้วเราก็อาจจะมาเชดดิ้งตรงเนี้ยให้มากขึ้นแล้วก็ให้สวยมากขึ้นไปอีกทีเนี้ยความยากก็คือว่าโมดเขาก็คิดเยอะค่ะอยากให้ทุกอย่างมันดูละมุนอยากให้ทุกอย่างมันดูสมูทแต่กลายเป็นว่าในทางเทคนิคอะค่ะไฟมันไม่ได้แบบคือเขาเรียกอะไรนะคะมันจะมีแค่แนวเดียวเส้นเดียว2ก็2ด้านเดียว2ด้านหน้า2ด้านข้างทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าเราอะเลยต้องมีการใช้ในเรื่องของวัสดุของไฟอะค่ะเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรนะคะคุณออฟดูโอเบนใช่ค่ะดูโอเบนนี่คือหมายถึงว่าคือถ้าทางคุณแก๊ปสังเกตนะตรงยอดเสานะครับของแต่ละต้นเนี่ยการหักมุมของไฟนะครับแสงไฟจะหักใน2แกนคือแนวตั้งและแนวนอนปกติถ้าสติปไลท์ที่เราใช้กันทั่วๆไปเนี่ยครับหรือเป็นนีออนเฟล็กที่เราใช้ทั่วๆไปเนี่ยมันจะหักอยู่แกนเดียวจะเป็นแนวนี้แนวเหมือนสกอตเทปอะครับใช่ครับแต่ทีเนี้ยแนวของทางคุณโบ๊ทเนี่ยหัก2แกนซึ่งมันต้องใช้นีออนเฟล็กลักษณะพิเศษนิดนึงที่มันจะส่องไฟได้2ทางหักได้2แบบครับ
เพราะว่าดีไซน์คุณโอ๊ตเขาค่อนข้างที่จะนะครับนั่นแหละล้ำนิดนึง ผมก็ต้องพยายามหาสินค้ามาตอบโจทย์เขาให้ได้ซึ่งจะค่อนข้าง มันยาก ใช่ ใช่ คนที่ 2ยังไม่พอจะต้องไปคนที่3 เหมือนแกล้งกันหรือเปล่าไม่รู้นะ แข่งกันครับ รังแกค่ะนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้ถ้าเกิดคุณแก๊ปเห็นเนี่ยก็มันก็จะมีความดูละมุนดูซอฟต์ดูต่อเนื่องแล้วก็ด้วยสเปซที่โบยเขาดีไซน์ไว้ด้วยเนี่ยค่ะตัวพื้นเนี่ยพื้นที่มันมีความเข้มแต่เขาก็แอบใส่กริตเตอร์ลงไปที่พื้นเนี่ยจะทำให้มันเกิดเขาเรียกว่า reflection นะคะลงที่พื้นเพราะฉะนั้นอะเวลาที่เราเดินเข้ามาในสเปซเนี้ยค่ะพอเราใส่แสงเข้าไปเนี่ยค่ะมันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์สะท้อนก็เท่ากับมองทะลุลงไปข้างล่างได้อีกจากบนลงล่างมันทำให้เกิดในเรื่องของมิติของแสงมากขึ้นตรงนี้แหละค่ะคือทุกอย่างสะท้อนกันหมดแล้วก็ดูลึกขึ้นมองเห็นกันหมด ใช่ค่ะแต่การสะท้อนข้อเสียคือไม่มีการแอบสอบแสงคือมันจะไม่รับแสงทีเนี้ยเราก็ต้องมาแก้ปัญหาว่าเราจะทำยังไงให้ความฝันของโบ๊ทเป็นจริงก็คือต้องมีการเขาเรียกว่าโคกันในเรื่องของ installation detail กับวัสดุด้วยกันค่ะดีเลยนะครับที่มีการทำการ mock up กันมาพอสมควรตอนแรกก็คือถ้าเป็นวัสดุของเสาเนี่ยครับด้านนอกกับด้านในเนี่ยถ้าไม่มีใครมาเที่ยวที่นี่ที่โครงการจะสังเกตเห็นว่ามันไม่เหมือนกันถ้าเราใช้วัสดุเดียวกันเนี่ยตอนนี้แสงจะไม่ออกมาเป็นอย่างที่เห็นเลยครับมันจะเห็นเป็นเส้นแล้วมันอาจจะไม่สวยอย่างที่เราคิดได้อย่างทุกวันนี้นะครับก็มีการทำกันบ้านกันมาพอสมควรมีการทำ mock up กันมาเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูครับว่าเราทำกัน mock up กันมาประมาณไหนครับซึ่งอันนี้ก็แค่จุดแรกแต่เดี๋ยวอีกที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นต่อไปเนี่ยมันก็จะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันที่ต้องมานั่งโคกันว่าแบบถ้าอินทีเรียต้องการแบบนี้ไลท์ติ้งสามารถทำยังไงได้บ้างช่วยกันแก้ปัญหาไปไหมถูกครับใช่ครับก็แบ็คดรอปนี้เราจะไปอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยตรงรีเซพชันตรงนี้นะครับใช่ค่ะก็คือมันลิงก์ตั้งแต่ตัวล็อบบี้มาแล้วในเรื่องของ movement ที่ผมบอกต้องไม่อยากให้ตัวล็อบบี้เนี่ยมันหยุดอยู่นิ่งใช่ครับมันเหมือนแบบยานอวกาศที่มันกำลังเคลื่อนที่ออกไปเนี่ยตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เป็น reception สำหรับการให้แขกเนี่ยมาเช็คอินที่นี่ใช่ไหมครับก็ผมก็เลยพยายามทำตัวเนี้ยให้เหมือนเป็นแบ็กดรอปสำหรับแขกเนี่ยผมเปรียบเสมือนเป็นผู้โดยสารดีกว่าที่มาใช้งานที่เนี่ยครับผมก็เลยเลือกวัสดุที่มีความเป็นมันวาวผสมกับมีความด้านนิดนึงเพื่อให้เขารับแสงเนี่ยเวลาที่เราใส่ตัวไฟเข้าไปลีเนียร์ตัวนี้นะครับไฟ LED อะครับที่เห็นเป็นสีๆอะครับเพื่อให้มันฉาบตั้งแต่ผนังเนี่ยขึ้นไปบนฝ้าเลยครับอย่างตัวแผ่นชิ้นที่เราเห็นเนี่ยมันคือเป็นวัสดุอะไรครับสแตนเลสครับมันก็จะมีการหักเหของแสงการหักเหของแสงเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่มันช่วยกระจายแสงทำให้มันดูโกลทั้งแผงเลยครับคือบางชิ้นก็ด้านบางชิ้นก็เงาคือถ้ามันเงาทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นไม่รับแสงมันต้องมีวัสดุที่มันเป็นด้านด้วยครับอย่างที่คุณบดเลือกมาจะมีความด้านกับความเงาผสมกันและตัวแผ่นที่มันเป็นด้านหรือเงาก็ตามเนี่ยมันจะไม่ใช่แผ่นเรียบๆธรรมดามันจะมีความขรุขระซึ่งตรงนี้ยังช่วยครับที่ให้แสงเนี่ยมันเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาทีนี้ด้วยโจทย์ที่ของคุณบดเขาต้องการความเคลื่อนไหวหรือไดนามิกนะครับทางเราก็เลือกใช้ที่จะเป็น RGB ที่เป็น DMX แล้วเราใช้ RGBW นะครับช่วยขึ้นมาคือคำว่า RGBW คือ Red Green Blue นะครับแล้วก็ผสมไปด้วย White ปกติ Red Green Blue เนี่ยสีที่เวลาเอามาผสมกันเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดสีมันจะค่อนข้างสดนะครับสมมติว่าเอาแดงผสมกับเขียวเอาจะออกมาเป็นเหลืองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเหลืองไปเลยหรือเราจะเอาเป็นแดงผสมน้ำเงินออกมาเป็นม่วงไปเลยแต่ถ้าเราต้องการสีแบบม่วงแบบนูดหรือม่วงแบบสีค่อนข้างซอฟต์พาสเทลหน่อยอะไรครับเราจะเลือกไม่ได้เราต้องเอาสีขาวเนี่ยมาผสมช่วยครับมันก็จะได้สีที่เราต้องการได้มากขึ้นตามที่ผู้ออกแบบต้องการครับทีนี้การที่ต้องให้มัน movement เนี่ยเราจะใช้ DMX มาช่วย DMX คือระบบการคอนโทรลไฟเปลี่ยนสีประเภทหนึ่งนะครับที่มันจะสามารถคอนโทรลได้ทุกจุดเลยอยากให้มันวิ่งจากซ้ายไปขวาเพราะทุกอย่างมันจะมีเหมือนกับบ้านเลขที่ของมันนะครับเราสามารถสั่งให้โฮมเบอร์ที่1เบอร์ที่2เบอร์ที่3เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ครับโดยใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งคอนโทรลครับดังนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ตามทุกเทศกาลเลยแต่ default ของโครงการเนี่ยมันคือสีเขียวน้ำเงินนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับดีไซน์ของทางคุณโบ๊ทแต่สมมติวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์หรือเป็นวันคริสต์มาสเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ตามที่โครงการต้องการแดงเขียวชมพูอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับได้หมดเลยแต่อย่างนี้ถ้าเกิดว่าสมมติผมอยากรู้เข้าไปอีกว่าไอตัวเส้นข้างหน้าเนี่ยคือหมายถึงว่ามันก็เป็นไฟเป็นดวงหลายๆดวงหรือเป็นไฟยาวๆเป็นแถบช่วงๆอะไรแบบนี้ครับใช่ตอนนี้มันเป็นไฟแท่งละ1เมตรนะครับแล้วก็มีทั้งหมด14แท่ง
แต่ละแท่งอิสระต่อกันผมสามารถปรับให้ได้ว่าแท่งที่1แท่งที่3แท่งที่5เปลี่ยนเป็นสีหนึ่ง2 4 6เป็นอีกสีหนึ่งก็ได้ครับอยู่ที่คอนโทรลอยู่ที่ซอฟต์แวร์ที่เรากำหนดลงไปครับ ครับ แล้วก็ผมขอเสริมในมุมของฟังก์ชันคือนอกจากโจทย์ในเรื่องของการตอบโจทย์ conceptual design ของ space นี้แล้วเนี่ย ครับ เราก็ต้องเขาเรียกว่าต้องคำนึงถึงประโยชน์การใช้สอยของผู้ใช้งานนะคะเพราะว่าreception เองเนี่ยเวลาที่คนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะต้องมีการเช็คอินเช็คเอาท์ซึ่งจะต้องมีการเขียนมีการอ่านหรือคุยกันนะคะ lighting ตรงเนี้ยค่ะเราก็จะต้องถูกออกแบบให้สามารถมีค่าความสว่างในการเขียนหนังสือได้ด้วยนะคะแล้วก็จริงๆอ่ะเห็นแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วแอบมีไฟที่ accent อยู่ข้างบนเต็มเลยค่ะทั้งแนวเลยค่ะสำหรับอ่านหนังสือสำหรับเขียนหนังสือแล้วก็ข้างหลังเนี่ยนอกจากสีแล้วเนี่ยกับ movement แล้วเนี่ยเรายังมีไฟที่เป็นเขาเรียกว่า wall washer หรือว่าไฟเกลี่ยผนังนะคะก็จะทำให้ผนังอ่ะมีมิติแล้วก็มีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงของ space เนี้ยค่ะก็คือว่าถ้าคุณแก๊ปเห็นว่าดาวไลท์อะค่ะเราจะใช้ไฟค่อนข้างเล็กซึ่งจริงๆฝ้าสูงมากสูงเท่าไหร่นะคะโบ๊ทตรงนี้น่าจะประมาณสัก6 เมตร 50 6 เมตร 50ก็ค่อนข้างท้าทายสำหรับการออกแบบของเรามากเพราะว่าสุดท้ายอะค่ะคือพอฝ้าสูง6 เมตรเนี่ยเวลาที่เราใช้ไฟทั่วไปอะค่ะมันจะกลายเป็นบานแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นน่ะไม่โฟกัสเฉพาะจุดใช่ค่ะมันจะต้องโฟกัสเฉพาะจุดเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดคุณแก๊ปเห็นเนี่ยก็จะมีไฟส่องเน้นลงโต๊ะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งหรือในจุดที่โบสเขาเซตติ้งในเรื่องของที่นั่งไว้เนี่ยค่ะจะมีไฟตกลงอยู่ที่คนนั่งก็จะทำให้ผิวดีขึ้นอีกทีนึงตัวดำเลยตัวดำไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะและในดวงโคมของที่เนี่ยครับด้วยความที่เราต้องการให้มันไม่แยงตานะครับเวลาเดินเข้ามาจะไม่แสบตาสังเกตว่าทุกดวงโคมจะใส่เขาเรียกว่าฮันนี่โคมหรือรังผึ้งครับเข้าไปที่ทุกดวงโคมในโครงการนี้นะครับเพื่อให้เวลาเดินเข้ามาเวลาเรามองขึ้นไปบนฝ้าเนี่ยแสงมันจะไม่รู้สึกว่ามันแสบตามากหรือแยงตามากนี่ก็เป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งที่เราใส่เข้ามาในโครงการครับค่ะแล้วก็เราเน้นเรื่องการถ่ายรูปเพราะเรารู้ว่าที่นี่ทุกคนน่าจะอยากถ่ายรูปเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะหลังบ้านโคมไฟในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์การดิมอะค่ะมันจะอาจจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าฟิกเกอร์เวลาที่ถ่ายแล้วมันใครเคยเห็นเป็นเส้นๆไหมคะค่าเฮิร์ตตัวนั้นค่ะจะทำให้ถ่ายออกมาแล้วไม่สวยแต่อันเนี้ยเราก็คอนเซิร์นเรื่องนี้โดยตรงเลยก็คือขอแบบค่าฟิกเกอร์แบบไม่เกิดค่ะก็เลยซึ่งนี่คือคิดมาสำหรับทุกพื้นที่ในโรงแรมนี้เลยครับทุกพื้นที่เลยก็มันไม่เพื่อเน้นเรื่องการถ่ายรูปคือทางโอนเนี่ยเขาต้องการแล้วว่ามาที่เนี่ยลูกค้าจะต้องมีความสุขถ่ายรูปกลับไปสวยเรื่องฟิกเกอร์นี่เป็นเรื่องสำคัญถ้าสมมติว่าเราไปบางที่เนี่ยเรายกกล้องถ่ายรูปขึ้นมาหรือมือถือขึ้นมาเนี่ยจะเห็นแล้วมันเป็นเส้นๆเลยทุกไดเวอร์ของทุกโคมไฟที่เนี่ยครับต้องเป็นฟิกเกอร์ฟรีหมดเลยครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันครับโอเคโอ้นี่แค่พื้นที่ส่วนแรกนะฮะแต่ว่าดีเทลแน่นมากๆเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันทีละจุดจากเมนล็อบบี้ตรงนี้เดี๋ยวจะไปที่ล็อบบี้เราครับผมได้ครับจากส่วนของล็อบบี้ตอนนี้ก็เราเดินมายังล็อบบี้เราใช่ไหมครับที่เมื่อกี้พี่โบ๊ทบอกซึ่งด้านหน้าผมเห็นมีป้ายเขียนว่าออสคลาวด้วยครับผมครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยคือบริเวณตรงนี้เนี่ยโทนสีมันแตกต่างนะครับจากมุมนั้นเป็นฟ้าน้ำเงินเนี่ยเริ่มเห็นว่าโซฟาเนี่ยมันเหมือนมี transition นะจากเขียวแล้วก็ตรงบริเวณนี้ที่เป็นสีเขียวเลยหลักๆเลยเราก็จะเห็นว่าบริเวณนี้แสงธรรมชาติเข้ามาเยอะมากแล้วเราก็มองเห็นข้างในรวมถึงเห็นด้านหลังด้วยที่เป็นสวนน้ำเป็นอะไรอย่างนี้อยู่นะครับเดี๋ยวให้เริ่มเล่าจากตรงนี้ก่อนออสคลาวคืออะไรฮะทำไมมีการออกแบบยังไงบ้างครับได้ครับตัวออสคลาวเนี่ยผมขอพูดก่อนว่ามันเป็นอุกกาบาตน้ำแข็งประเภทหนึ่งที่เวลามันพุ่งชนไปบนดาวเคราะห์หรืออะไรพวกนี้มันจะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพืชผมเลยอยากจะสร้างไอ้สิ่งมีชีวิตเนี้ยบนยานอวกาศตัวเนี้ยครับคือมันอาจจะไม่มีใครคิดหรอกว่ามันจะมีพืชอยู่บนยานอวกาศผมเลยอยากจะสร้างพื้นที่สีเขียวบนสเปซแห่งนี้ขึ้นมาครับโดยที่มันมีหัวใจหลักคือไอ้ตัว
ก้อนผลึก ครับ ก้อนผลึกเนี้ยถ้าสังเกตดีๆข้างในเนี่ยมันจะมีพวกพันไม้ต่างๆสอดแทรกอยู่ข้างในครับทุกก้อนเลยที่อยู่บริเวณที่อยู่ล็อบบี้เล้าแห่งนี้ครับผมมันเลยเกิดเป็นพืชพันธุ์ไม้ในบริเวณนี้ครับ ครับคือหมายถึงถ้าเราคิดตามเป็นหนังก็คือ การที่เราจะขึ้นยานอวกาศไปเนี่ยพี่บัวก็จะเอาพืชพันธุ์ไปด้วยใช่ใช่ถูก ติดไปเพื่อสมมติเราไปแลนดิ้งบนดวงไหนดาวดวงไหนสักดวงหนึ่งเนี่ย ครับผม จะได้มีต้นไม้เกิดขึ้น ใช่ครับ อ๋อ ถูกเลยครับแล้วมันก็เป็นสเปซที่แบบว่าให้คนลงมาแบบว่าฮีลลิ่งตัวเองแบบว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่บนยานนานๆเนี่ยมันอาจจะเบื่อเพราะว่ามนุษย์เองเราอาจจะชอบแบบธรรมชาติด้วยที่มันคอนเนคกับด้านนอกด้วยผมก็เลยเอาต้นไม้แล้วก็สีเขียวพื้นที่สีเขียวเนี่ยมาอยู่ในนี้ด้วย ครับแล้วอย่างด้านหลังที่เห็นเหมือนมันเป็นมีฟังก์ชันของการเป็นแบบทีรูมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม ครับผมใช่ครับเป็นคาเฟ่ครับของล็อบบี้เราอะครับก็จะเป็นกิมมิคนึงของโรงแรมนี้ครับทีนี้ส่งต่อไปที่ Lighting ปิ่มแล้วก็พี่ออฟครับว่าการออกแบบไลท์ติ้งบริเวณตรงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ อย่างเมื่อกี้ที่คุณแก๊ปบอกอะค่ะมันมีเดย์ไลท์เยอะมาก เพราะฉะนั้นอะการที่จะเอาไลท์ติ้งไปสู้เนี่ยมันคงไม่ไหวจริงๆตรงเนี้ยของคุณโบ๊ทอะสีความเขียวความพืชพันธุ์ตรงเนี้ยสวยละไลท์ติ้งก็เลยเน้นในเรื่องของผนังด้านหลังคือคนที่แขกที่เข้ามาค่ะจริงๆก็คือเข้ามาปุ๊บนอกจากเห็นอันนี้แล้วก็จะเห็นแบ็คดรอปที่เราเน้นในเรื่องของไลท์ติ้งเข้ามานะคะก็จะเห็นพวกถ้วยต่างๆเป็นถังชาถังชานะคะถังชาแล้วก็เหมือนเดิมค่ะนอกจากเป็นภาพรวมแล้วเนี่ยฟังก์ชันเราไม่เคยที่จะละทิ้งก็คือในเรื่องของการใช้งานคนที่จะต้องทำชงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะต้องได้รับแสงสว่างที่เพียงพอนะคะแล้วก็บรรยากาศก็คือเราใช้ในเรื่องของindirect light ขอบเขตเข้ามาทำให้สภาพตอนกลางวันเนี่ยดูไม่เดทเกินไปค่ะคือตรงนี้อยากจะเสริมนะครับไอ้ตรง indirect light ที่คุณปิ่มพูดถึงเนี่ยคอนเซปต์แรกของทางคุณโบ๊ทมาเนี่ยฝ้าจะเป็นฝ้าเหมือนฝ้ากระจกฝ้าเงาครับแต่คุณพี่ผมเนี่ยคุณพี่โบ๊ทเนี่ยครับ เขาอยากจะซ่อนไฟหลืบไปด้วยซึ่งเวลาใส่ไฟหลืบไปเนี่ยครับแน่นอนว่าเราสามารถมองจากข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นเส้นไฟสะท้อนกลับลงมาใช่ไหมครับก็เลยมีการปรึกษากันกับคุณปิ่มว่าให้เราจะเปลี่ยนวัสดุเป็นแบบอื่นได้บ้างไหมก็เลยปรึกษาทางคุณโบ๊ทด้วยก็อาจจะเป็นแบบแฮมเมอร์บุชดีไหมก็คือแฮมเมอร์บุชก็คือแบบเหมือนกับค้อนทุบอะครับให้มันเป็นแบบว่าเป็นขูขระเพื่อให้เอฟเฟกต์แสงมันไม่ชัดเกินไปเวลามันสะท้อนเด้งกลับมาก็เป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆที่มีการประสานงานร่วมกันระหว่างอินทีเรียกับทางไลติ้งซึ่งคุณโบ๊ทก็พอเห็นภาพจริงพอติดตั้งแล้วมันเป็นเส้นเนาะไม่ควรอะไรเงี้ยครับก็เลยจะมีการปรับเปลี่ยนตัวฝ้าให้มันแบบเปลี่ยนลักษณะออกมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำให้ฝ้ามันดูมี texture ใช่ครับเสน่ห์ของ Hammer Bush ตัวนี้เนี่ยมันก็คือมีมิติถ้ามองถ้าคุณแก๊ปดูก็จะดูมีมิติซึ่งก็ล้อกับแก้วที่ทางคุณโบ๊ทเขาออกแบบอะค่ะก็จะมีลายมีแพทเทิร์นแล้วก็ล้อกับพรมค่ะอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นก็คือผนังด้านนี้นะครับก็จะเป็นผนังที่มีดวงดาวฝังอยู่ฮะแล้วก็เมื่อกี้ผมก็คุยหลังไมค์กับพี่ปิ่มก็บอกว่าเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยสวยมากจะเห็นเป็นดาวต่างๆดาวจักรวาลจุดโฟกัสหลักก็จะมาเป็นแบ็คดรอปฝั่งนี้แทนใช่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าสวยเลยแล้วก็พอมันมานั่งเนี่ยผมว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงตลอดวันนะครับเรามาช่วงเช้าก็อย่างนึงมากลางคืนก็ได้อีกอารมณ์นึงเลยแล้วก็มีส่วนของระเบียงภายนอกที่ออกไปนั่งได้ด้วยใช่ครับตัวถัดออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นตัวมินิกอล์ฟมันจะมีมินิกอล์ฟอยู่ด้านนอกครับที่ลิงก์กับตัวกรีนวอลแล้วก็สเปซตรงนี้ครับสามารถแบบว่าลงให้ลูกๆหรือเด็กๆเนี่ยสามารถลงไปพัดกอล์ฟเล่นได้ครับจริงๆในแง่การออกแบบแบรนด์เองก็คือกิจกรรมที่อยู่ภายนอกมันก็เชื่อมโยงกับภายในด้วยนะใช่ครับก็คือมีการโคกับทางบริษัทที่ทำแลนด์สเคปลิงก์คอนเซปต์กันครับให้มันดูเชื่อมต่อกันในสเปซเดียวกันนะครับดีเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแยกขาดจากกันเนี่ยมันก็เหมือนไม่ได้เชื้อเชิญให้คนไปนะทีนี้พอเรานั่งอยู่ตรงนี้เราเห็นแล้วก็อยากจะออกไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยใช่ครับเป็นอุโมงค์เลยนะครับเข้ามาส่วนของลิฟต์ฮอลล์ครับคืออยากให้มีความรู้สึกเหมือนแบบถูกวาร์ปเข้ามาในสเปซแห่งนี้เหมือนทะลุมิติมาใช่ครับคือลิฟต์ก็คือเปรียบเสมือนจุดที่จะพาเราไปยังส่วนต่างใช่ครับก็เหมือนเราเดินทางผ่านแสงถ้าเดินทางด้วยความเร็วแสงนะครับส่วนนี้เนี่ยพอเรามองขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นว่าเป็นเหมือน
ลูกบอลใสๆนะฮะแล้วก็แบบห้อยลงมาก็มีหลากหลายระดับตรงส่วนของพื้นเองเนี่ยมันก็เป็นพื้นแบบเดียวกันกับส่วนของล็อบบี้นะครับก็เชื่อมต่อกันมาใช่ค่ะในแง่ของการดีไซน์ไลติ้งเป็นยังไงบ้างนะแสงก็ถ้าในเรื่องของการต่อเนื่องอะค่ะจากล็อบบี้เชื่อมมาทางนี้เชื่อมมาตรงส่วนของลิฟต์ฮอลล์อะค่ะก็เราจะใช้สีฟ้าก็คือตัวโค้กสีฟ้าตรงนี้นะคะแล้วก็จุด2เน้นถ้าเกิดที่คุณแก๊ปเดินเข้ามาค่ะเข้ามาปั๊บตรงนี้จะรู้สึกดิมมืดนิดนึงแต่สิ่งที่สังเกตก็คือว่าจะเห็นเดคอเรทีฟที่คุณโบ๊ทออกแบบไว้ก็คือเป็นเรื่องของแก้วนะคะตรงนี้ซึ่งจะสร้างบรรยากาศกับความต่อเนื่องของการเดินตรงนี้เข้ามาเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับในส่วนของไอ้ตัวแพทเทิร์นที่ลูกแก้วที่อยู่บนฝ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของกาแล็กซี่เป็นมิลกี้เวย์ครับเป็นแพทเทิร์นที่วนรอบอยู่นะครับแล้วถ้าสังเกตได้ว่าไฟเนี่ยที่มันไม่ได้ติดทุกดวงเนี่ยเพราะว่าผมตั้งใจว่าให้ไอ้แต่ละโซนนิ่งต่างๆเนี่ยมันคือจำลองเหตุการณ์ในตึกนี้อยู่ที่วันลำดับเหตุการณ์ตามโซนนิ่งขึ้นไปครับตามกลุ่มแสงสว่างนะครับค่ะแล้วก็ให้เสริมนิดนึงในส่วนของลิฟต์ครับค่ะครับในตัวลิฟต์เนี่ยผมก็ดีไซน์ให้เหมือนว่าเป็นกระสวยที่ถูกชูดขึ้นไปตามfacility ต่างๆนะครับก็จะมีการแบบใช้จอ LCD เนี่ยจาก LED อะครับผมให้ภาพกราฟิกที่เหมือนเรากำลังเคลื่อนที่จากพื้นดินเนี่ยสู่อวกาศนะครับเข้าไปด้านในครับนี่ น่ามาอยู่ข้างบนนี้แล้วบริเวณโซนนี้นี่คือเรียกว่าอะไรครับมันเป็นโซนที่เป็นอินเตอร์แอคทีฟอะครับคือเหมือนแบบว่าอยากจะสร้างกิจกรรมให้มันแบบสัมพันธ์กับแขกที่มาใช้งานเนี่ยที่เป็นเด็กๆหรือเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสามารถแบบมีประสิทธิภาพกับโถงบริเวณนี้ครับที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศแล้วก็กิจกรรมต่างๆของเด็กๆอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะต่อมากับตัวลิฟต์ฮอลล์นะครับแล้วก็เดินมาตรงนี้ก่อนที่เราจะออกไปยังส่วนด้านหลังของโรงแรมจริงๆแล้วตรงนี้เขาเหมือนกับว่าสำหรับเวลาเผื่อไว้เวลาที่แบบว่าการเช็คอินหนาแน่นด้วยนะครับสมมติว่าเด็กๆไม่มีอะไรทำนะครับก็สามารถวิ่งมาตรงนี้แล้วก็มาหาอะไรเล่นที่มันแบบว่าสนุกสนานได้จริงๆตรงนี้มีทั้งหมด3เกมครับมีเกมที่แบบเอาหน้าคนมาลงตรงนี้ได้นะครับมีเกมที่แบบยิงปืนได้นะครับซึ่งแล้วอีกเกมนึงเป็นใช่ครับทาสีระบายสีใช่ครับแล้วก็อีกเกมจะเป็นเกมสร้างดาวคือเด็กๆทุกคนสามารถสร้างดาวของตัวเองได้ครับมีดาวเคราะห์ดาวฤกษ์อะไรนะครับสร้างได้ไม่จำกัดใครสร้างก็เด็กๆก็สนุกกันไประหว่างที่รอคุณพ่อคุณแม่เช็คอินข้างในครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูส่วนด้านหลังกันต่อครับได้เลยครับผมจากลิฟต์ฮอลล์ครับตอนนี้เราไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะฮะเราทะลุมาด้านหลังก่อนก็มาดูบรรยากาศด้านหลังซึ่งแหมอยากจะเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำนะครับเห็นส่วนน้ำขนาดใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวให้เล่านิดนึงว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างครับบริเวณนี้จะเป็นส่วนของส่วนน้ำด้านหลังโรงแรมทั้งหมดนะครับก็จะมีแบบว่าทั้งเป็นส่วนล่องแก่นแล้วก็มีขึ้นเทียมมีฟันพูมีที่เป็นโซนของคิดขับต่างๆนะครับแล้วก็จะมีจุดไฮไลท์เนี่ยที่เป็นตัวต้นไม้อวตารอยู่ตรงนี้นะครับผมที่เป็นแบบว่าจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตของดาวดวงนี้ครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงมาดูอีกทีนึงช่วงเย็นค่ำๆหน่อยจะได้เห็นไฟที่มันแบบสวยขึ้นตกแต่งไฟแล้วจะสวยขึ้นเยอะครับส่วนน้ำที่นี่ค่อนข้างใหญ่มากมีฟังก์ชันหลายๆอย่างมีทั้งเลซี่พูลนะครับมีทั้งบิ๊กเวฟเหมือนคลื่นยักษ์ครับแล้วก็จะมีสไลเดอร์ยักษ์2ตัวใหญ่ๆนะครับซึ่งซิ่งมากผมไปลองเล่นมาแล้วเดี๋ยววันนี้คุณแก๊ปลองดูครับสนุกมากครับแล้วก็จะมีจุดขายมีเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่ตรงนี้เขาจะเปิดฟันพูลนะครับจะมีพวกปาร์ตี้โฟมก็จะมีสำหรับเด็กตรงนี้ใช่ครับมีปาร์ตี้โฟมด้วยเป็นปาร์ตี้โฟมสำหรับเด็กให้มาเล่นกันเป็นบ่อน้ำเตี้ยๆไม่อันตรายครับใช่ครับแล้วก็มุมโน้นก็คือมินิกอล์ฟอย่างที่เราเห็นไปใช่ค่ะแล้วก็ถ้าอยู่เลซี่พูลเนี่ยเข้าไปในส่วนของถ้ำก็จะมีถ้ำสีสวยๆสีใช่ค่ะสีสวยไฮไลท์คือต้องดูทั้งกลางวันและกลางคืนใช่ค่ะถือว่าจริงๆส่วนด้านหลังวอเตอร์พาร์คตรงนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆคือถ้าเกิดว่าใครมีลูกก็พามานี่ก็
โหเรา อยู่ได้ทั้งวัน แฮปปี้ เลย แน่ๆครับ ใช่ แฮปปี้ ครับ แน่ๆคือที่นี่จริงๆแล้วจะแบ่งเป็น2โซนหลักๆครับข้างล่างจะเป็นสระว่ายน้ำสำหรับfamily Family ครับแบบสำหรับครอบครัวที่มาเล่นน้ำกันคุณพ่อคุณแม่ก็ปล่อยลูกเล่นได้มีศาลานวดอะไรเงี้ยครับมีคนช่วยดูแลอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเป็นชั้น31จะเป็นสกายเป็นรูฟท็อปใช่ไหมครับเป็นเหมือนกับ ใช่ เป็นสระว่ายน้ำตัดฟ้า อันนี้นก็จะแบบค่อนข้างโรแมนติกนิดนึงบรรยากาศ เหมาะกับคู่รัก สวยๆเลยเหมาะกับคู่รักอะไรเงี้ยครับแบบไม่ต้องการเสียงดังเจาะแจ๊ะอะไรเงี้ยครับก็จะไปเล่นอยู่ข้างบนแทนอะไรเงี้ยครับจะแยกกันเล่นได้ งั้นเราขึ้นไปดูเกมรูมกันเลยดีกว่าครับ ได้เลยครับได้เลย ให้ลงก่อนนี่ถือว่าชนะเลยนะ ลูกเดียว ลูกเดียวพอ ลงเกี่ยวพอนะครับ สายให้กำลังใจ ลง1 ลูกปุ๊บเราค่อยคุยกันนะฮะ เราจะเล่นกันไปเรื่อย เฮียออมมือนี่ว่าวันนี้ เรียบร้อยผมละถ้ามันจะยากนิดนึงนะ นี่ ๆ มาเลยค่ะ โอเคเป็นการ ขอ โช อนุ ว์ ญาตครับ ฝีมือกันเบาๆฮะดีก็อยู่ในส่วนของเกมรูมแล้วก็เมื่อกี้ด้านล่างก็คือชั้น1จะเป็นคิดขับใช่ไหมครับ ใช่ครับ ทีนี้เดี๋ยวให้เล่านิดนึงครับว่าการออกแบบเป็นยังไงครับ ครับ ก็พอเราเดินขึ้นมาจากบันไดเมื่อกี้เนี่ยเรา ครับ เราขึ้นมาบนยานเนี่ยพอเราขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นเนี่ยว่ามันมีการดีไซน์ตั้งแต่ฝ้าเพดานเนี่ยที่มันเป็นโค้งสโลปตั้งแต่ด้านหน้าไปด้านหลังเพราะว่าข้อจำกัดของตัวโครงสร้างเนี่ยที่มันสโลปตามลงมาเนี่ยผมก็เลยต้องดีไซน์ฝ้าเนี่ยตามโครงสร้างไปด้วย ซึ่งมันไม่ง่ายเลยที่จะทำฝ้าตามจากที่เราเห็นได้อะครับ ครับ แล้วก็ผมจำลองเหตุการณ์บนเนี้ยได้อินสปายมาเหมือนแบบเราขับยานมาจอดอยู่ในดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่บนสเปซตรงเนี้ยครับ ครับ เราก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมันคือแอสโซครับเป็นเกมรูมสำหรับผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเป็นวัยรุ่นถึงผู้ใหญ่เลยครับในนี้มันก็จะมีตั้งแต่พวกเป็นโต๊ะพูลมีฟุตบอลเทเบิลแล้วก็มีพวกเกมแข่งรถและที่เป็นไฮไลท์เลยของที่เนี่ยก็จะเป็นตัวพินบอล เดี๋ยวคุณแก๊ปลองไปเล่นดูได้ครับแล้วก็ยังมีพวกเป็นเกมที่เป็นบอร์ดเกมนะครับหรือจะเป็นเพย์สเตชันนะครับแล้วก็เป็นพวกแบบเกมต่างๆ ด้านหลังเป็นบอร์ดเกมเยอะแยะมากมายครับ มีใครเล่นฟีฟ่าอะไรกันไหมฮะ ได้อยู่ เจอ ครับ ผมได้ฮะเดี๋ยวมาเจอกันได้นะครับ คุณแก๊ปนี่ เอา ทีม ผมได้ ได้ไหมครับ ของ โทษทีนะครับ เอ้ย โอ้โห ฉลาดเรื่องครับ ฉลาดยาวแล้วครับสงสัย ยาว เราไม่ได้ทำงานกันแล้ว จริงๆมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เห็นก็คือมุมนี้ใช่ไหมครั ใช่ครับ ค่ะ ตรงนี้นี่ดีไซน์ไว้ไงครับ คือมันก็เข้ากันกับการความเป็นยานเลย ใช่ครับคือความตั้งใจเนี่ยมันเป็นส่วนหัวของยานพอดี ครับ คือเราก็เลยดีไซน์ให้เป็นเหมือนแบบว่าที่นั่งหอบังคับการ อ่า ของยานตัวเนี้ยครับ ครับ ก็จะมีเกมที่แบบว่าสามารถเล่นเป็นเกมแบบขับเครื่องบินจริง ๆ มี อืม คอนโทรลเหมือนเราอยู่บนเครื่องบินเลยครับ ครับ มันเป็นกัปตันครับ ใช่ บิน ครับ นี้เลยเนาะ มีอยู่ อยู่บน 2 ที่นั่ง คอนโซล ก็มีผู้ช่วยกัปตันคนหนึงแล้วก็มีกัปตันจริงๆคนหนึงในการเล่นเกมในการบังคับยานตรงเนี้ยครับ เป็นคอกพิท ใช่ครับ ส่วนหน้าที่ของทางคุณปิ่มกับผมก็คือแค่ช่วยส่งเสริมนะครับเอาสีมาช่วยนะครับให้มัน ครับ ล้อไปกับธีมที่ทางคุณโบ๊ทออกแบบ ใช่ ก็คงต้องใช้เหมือนเดิมนะครับก็ใช้ระบบการเปลี่ยนสี DMX เหมือนเดิมนะครับก็จะเปลี่ยนทั้งรอบนอกยานกับในยานให้มันซิงก์กัน คือถ้ากลางคืนเนี่ยถ่ายมาที่ยานก็จะเห็นว่าในยานก็จะมีเส้นสายภายนอกยานนะครับซึ่งทุกอย่างก็จะลิงก์เข้าระบบหมด ค่ะ ครับ จริงๆอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบก็คือโดยรอบเนี่ยมันจะมีการเจาะช่องเปิด ครับ ทำให้เรามองเห็นภายนอกนะครับแล้วมันก็เป็นการเสริมบรรยากาศด้วยนะเหมือนกับว่าแล้วภายนอกไอ้ยานที่มันมาลงอยู่ในดวงดาวเนี่ยมันดาวเคราะห์ตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการทำขอบทำอะไรให้ดูเหมือนเป็นหน้าต่างของ ยาย าน น จริงๆ ใช่ แล้วก็ถ้าให้เล่าถึงฟังก์ชันของคิดขับข้างล่างนิดนึงได้ไหมฮะว่ามีอะไรบ้าง คือด้านล่างเนี่ยก็เหมือนกันก็คือเป็นยานตัวเดียวกัน แต่เป็นฟังก์ชันสำหรับเด็กครับ ครับ ก็จะมีพวกบ้านบอลสำหรับเด็กนะครับที่เป็นรูปของจรวดที่แบบพาเด็กไปจินตนาการต่างๆ ขึ้นไปบนดวงดาวหรือไปท่องเที่ยวนอกโลกอะไรเงี้ยครับ โอเคเลยครับ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่มันเอนเตอร์เทนเต็มที่เลย ใช่ครับ แล้วก็น่าจะหลายๆคนเห็นน่าจะอยากมานะฮะเพราะว่านี่ผมเองก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากทำงานแล้วอยาก ต้องเล่นแล้วครับ ต้องอยากเล่นแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 6 แล้วนะครับ ชั้น6เนี่ยเป็นพื้นที่ของตัวฟังก์ชันรูมเป็น ครับ ห้องมีตติ้งแล้วก็ห้องจัดงานเลี้ยงต่างๆครับก็จะเป็นห้องเนี้ยสามารถแยกห้องได้
ประมาณสัก3ห้องแล้วก็คอมไบน์เป็นห้องใหญ่ได้ครับอ๋อครับถ้าเราดูก็จะเห็นว่ามันมีจุดที่มันเหมือนแบ่งมีน่าจะมี partition ที่มันกั้นได้ใช่ไหมครับใช่ครับก็คือจัดไปตามแบบสเกลของงานสามารถแบ่งได้ถึง3ห้องนะครับครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างตรงนี้เราเปิดหมดเลยเวทีก็อยู่ด้านนี้ใช่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากั้นห้องก็คือมีโปรเจคเตอร์อยู่ด้านนู้นใช่ครับคือในของชั้นห้องประชุมเนี่ยเอาคอนเซปต์ของตัว Milky Way ครับมาใช้ในห้องประชุมเพราะว่ามันเป็นเหมือนกลุ่มดวงดาวที่มารวมตัวกันเกิดเป็นจักรวาลที่เนี่ยครับการเกิดบรรยากาศในชั้นบรรยากาศของจักรวาลเนี่ยที่เกิดกลุ่มแก๊สต่างๆที่มันเกิดสีเกิดสันอะไรต่างๆนะครับเอามาดีไซน์ในส่วนของห้องประชุมให้มันเกิดสีสันปรับเปลี่ยนไปได้ตามเทศกาลต่างๆหรืองานต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่เนี่ยครับรู้กันอยู่แล้วว่าพอมาเป็นบอลรูมเนี่ยมันจะต้องตอบทุกโจทย์เลยตั้งแต่คนมามีตติ้งการแบ่งห้องแล้วก็การพรีเซนเทชันการเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นงานแต่งงานปาร์ตี้อะไรจริงๆแบบรองรับทุกอย่างเพราะฉะนั้นน่ะดีไซน์เราก็เลยมีทุกมิติถ้าแต่ละห้องต้องการใช้ไฟที่ไม่เหมือนกันก็แยกกันได้เป็นอีกซอยต่อกันด้วยใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดให้พี่อ๊อฟลองเปลี่ยนไฟให้ดูเลยไหมครับสมมติว่าเราได้ครับลองเปลี่ยนสัก2-3 สีนะครับสมมติเราจะเปลี่ยนจากขาวเป็นวอร์มผมใช้ดีดนิ้วเนาะเป็นระบบใหม่ระบบดีดแล้วมาเลยนะใช่ครับมายังอันนี้เราก็จะสังเกตว่าเมื่อกี้เราจะเป็นขาวๆแล้วเปลี่ยนเป็นแสงสีวอร์มละนี่เห็นชัดเลยนะครับมันจะค่อยๆทยอยเปลี่ยนทีละดวงตามเซอร์กิตที่มันมีนะครับสักพักมันก็จะเปลี่ยนครบแต่ก็ถือว่าก็สมูทนะครับค่อยๆใช่ค่ะก็คือเปลี่ยนวอร์มก็จะสามารถเขาเรียกอะไรนะหลีให้แสงมืดค่อยๆมืดก็ได้เรายกตัวอย่างเปลี่ยนสีดูสักหน่อยไหมครับได้ครับเปลี่ยนสีนี่ครับเหมือนไหมเป็นระบบดีเหมือนมีใครสักคนอยู่เหมือนมีใครโผล่นะดูรอคิวอยู่ของที่มันใช้ iPad กดได้ครับ iPad ก็ได้ครับจริงสีนี้แหละค่ะเป็นสีที่ RGB ธรรมดาทำไม่ได้ใช่ปกติจะเป็นม่วงฉ่ำๆม่วงแบบว่าม่วงแป๊ดๆครับครับเทคโนโลยีพอมันไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันก็ตอบโจทย์แล้วมันก็รองรับกิจกรรมหรือว่าความต้องการของคนที่เขามาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้มากขึ้นด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะขึ้นไปดูห้องพักกันได้ครับขึ้นมาที่ชั้น22แล้วนะครับเราก็จะมาดูห้องพักกันต่อนะครับเดี๋ยวให้พูดถึงบริเวณตรงนี้นิดนึงฮะหลังจากที่เราขึ้นจากกระทรวงอวกาศมาแล้วครับมันมีการคิดแบบในลักษณะของเจอร์นี่หรือว่าเส้นทางยังไงต่อบ้างครับผมตั้งใจดีไซน์ให้บริเวณโถงลิฟต์เนี่ยเพื่อให้ผู้โดยสารที่ขึ้นมาเนี่ยปรับมูดตัวเองก่อนที่เราจะเดินทางออกนอกโลกครับผมเลือกใช้แสงสีฟ้าเนี่ยแทนแสงสีวอร์มเนี่ยเพื่อให้โดยผู้โดยสารมีความรู้สึกว่าเรากำลังจะออกไปสู่ห้วงอวกาศแล้วแล้วก็จะสร้างมูดที่แตกต่างกันออกไปครับแล้วก็ด้านหลังนั้นก็คือจะเห็นว่ามันก็จะแตกออกเป็นห้องๆไปนะครับใช่ครับแล้วก็แสงเนี่ยค่ะคือเราก็ปรับกันมาว่าใช้เป็นสติ๊กไลท์รุ่นใหม่คุณออฟเขานำเสนออันนี้เด็ดมากคือพอใช้รุ่นนี้ค่ะมันเลยทำให้กลายเป็นว่าทั้งคอริดอร์เองเนี่ยกับโค้งตรงนี้มันมีความละมุนของแสงมากค่ะจริงๆโดยพื้นฐานตรงนี้ครับสติ๊กไลท์ที่ใช้เนี่ยมีความยาก2แบบคือถ้าเป็นตรงส่วนของที่เป็นลิฟต์ฮอลล์ตรงนี้นะครับสังเกตมันจะเป็นสีฟ้าเนาะถ้าปกติทั่วๆไปถ้าคุณแก๊ปเห็นสติ๊กไลท์ถ้าเป็นสีน้ำเงินมันจะเป็นสีน้ำเงินเลยน้ำเงินแบบน้ำเงินเลยครับมันจะเป็นแบบว่าสีค่อนข้างที่จะแป๊ดๆหน่อยเวลาถ่ายรูปจะไม่สวยintention ของคุณบัวต้องการสีฟ้าซึ่งผมต้องไปคัด LED พิเศษขึ้นมาสีทำให้แกเรียกว่ามัน4-5 สีครับคือมันไปคัดจากนอกโลกมาไปเอามาแล้วคัดแค่เราว่าคัดสีน้ำเงินตัวนี้ก็ค่อนข้างยากแล้วครับอีกแบบนึงคือตอนนี้ฝ้าทั้งหมดนะครับตั้งแต่ลิฟต์ฮอลล์ไปจนถึงตรงคอริดอร์เนี่ยเป็นฝ้าโค้งหมดเลยครับทีนี้พอเป็นฝ้าโค้งเนี่ยสติ๊กไลท์ปกตินะครับที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยเวลาไปใช้กับฝ้าโค้งเนี่ยแสงมันจะไม่ละมุนมันจะคัดแสงวิธีการติดตั้งต่างๆเนี่ยครับลองมาหลายวิธีแล้วผมใช้สติ๊ปพิเศษตัวหนึ่งที่เป็นสติ๊ปไลท์ที่แสงออกข้าง
คือถ้าเป็นศัพท์เขาเรียกว่า side emitting strip นะครับคือเป็นแสงมันจะเป็นสตริปที่วิ่งออกแสงอีกทางหนึ่งซึ่งมันจะเป็นดีเทลอีกลักษณะหนึ่งทำให้ฝ้ามันจะละมุนกว่าปกตินะครับ แล้วปกติมันจะวิ่งไม่ได้วิ่งออกข้างคือวิ่งตรงๆเลย ใช่วิ่งออกด้านหน้าธรรมดาแต่นี้เราวิ่งยิงขึ้น แต่ว่าติดธรรมดานะครับแต่แสงยิงขึ้นครับซึ่งมันจะเป็นสตริปอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ทั่วๆไปแต่จะเหมาะกับฝ้าโค้งมากถ้าสมมติว่าใครที่บ้านทำฝ้าโค้งหรือว่ามีลักษณะฝ้าที่เป็นลักษณะเป็นเคิร์ฟอย่างเงี้ยครับก็ตัวนี้จะเหมาะมากแสงที่ออกมาจากฝ้ามันค่อนข้างสวยกว่าธรรมดาครับ หรืออย่างโถงทางเดินเองนี่ก็ยาวมากเลยนะครับฝ้าด้านบนอันนั้นก็คือมันต้องค่อยๆเดินทีละช่วงไป เป็นช่วงแล้วก็จะมีข้อจำกัดในการเดินเพื่อไม่ให้แสงเนี่ยถ้าเราเดินยาวเกินไปแสงต้นทางกับปลายทางมันจะดรอปมันจะมีสว่างไปถึงมืดแล้วก็ไปสว่างอีกทีนึงเราจะมีข้อจำกัดในการเดินสตริปไลท์ที่คุยกับทางผู้รับเหมาไว้แล้วเราต้องเดินแค่นี้ไม่เกินเท่านั้นอะไรเงี้ยครับเพื่อให้แสงมันละมุนเท่ากันทั้งเส้นคอริดอร์ตัวนี้ยาวประมาณเท่าไหร่คุณบอสก็จะประมาณร่วม50 เมตรได้มั้งได้ประมาณ50 เมตรครับซึ่งมันจะทำให้แสงต้นทางกับปลายทางเนี่ยสว่างเท่ากันหมดก็ต้องใช้ข้อจำกัดคุยกับทางผู้รับเหมาดีๆเลยว่าต้องเดินวิธีไหนอะไรเงี้ยครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราเข้าไปดูในห้องพักกันซึ่งมีไฮไลท์มากๆรออยู่นะครับใช่ครับโอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับคุณแก๊ปอยู่ไหนครับเนี่ยครับอ้าวเสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้วโอเคโอ้ห้องน่าพักมากเลยฮะแต่ว่าห้องนี้มันมี1ไฮไลท์ครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากตัวกระสวยอวกาศ SpaceX ซึ่งมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่เวลานักบินเนี่ยเขาเทคออฟออกจากโลกนะครับแล้วก็จะเห็นในส่วนของชั้นบรรยากาศเนี่ยมองผ่านวิวพอยต์ออกไปเนี่ยช่องหน้าต่างของกระสวยอวกาศเนี่ยเราจะเห็นปรากฏการณ์หนึ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์ของแสงเหนือผมก็เลยอยากจะจำลองช็อตเนี้ยมาให้ผู้โดยสารของผมเนี่ยที่มาพักเนี่ยได้เห็นเป็นภาพนั้นเหมือนกันครับผมก็เลยเกิดเป็นไฮไลท์ของการพักผ่อนที่นี่ซึ่งผมก็จะสอดแทรกความเป็นดวงดาวเข้าไปด้วยบนท้องฟ้าของผมแล้วก็มีแสงออโรราที่มันฉาบไปทั้งทั่วห้องเลยครับโอ้โหจริงๆคือคิดแล้วก็น่าสนใจนะแต่พอคำถามที่ว่าเอาแล้วจะเอาไอ้บรรยากาศหรือปรากฏการณ์แบบแสงเหนือเนี่ยมาไว้ในห้องมันจะทำยังไงให้มันดูเนียนด้วยนะคือมันค่อนข้างท้าทายเชื่อไหมตอนที่ผมเห็นปีบครับครั้งแรกครับผมกับคุณปิ่มนี่แบบคือผมว่าตอนที่ดีไซน์น่าจะต้องดื่มกันชงอยู่หรือว่าต้องดูดอะไรสักอย่างอยู่ดื่มบุหรี่อะไรครับใช่ครับเหมือนแบบฟุ้งเยอะแล้วนะใช่ฟุ้งเยอะแล้วคือไม่เกรงใจเราเลยนะผมจะทำยังไงคือไฟยังไงจุดติดตั้งไฟก็ไม่มีอะไรครับระยะติดตั้งก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจะทำให้ไฟมันมีเอฟเฟกต์ขึ้นที่ผนังได้ยังไงอะไรเงี้ยอยากจะได้แสงเหนือจะมาวางไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยสมมติถ้าเราเครียดมากคิดแบบไวๆด้วยแสงเหนือมันก็เป็นลักษณะของแสงที่ไล่เกรเดียนแล้วกันนะสมมติเอาง่ายๆแค่นี้ก็ได้ใช่แต่ว่าคือมันต้องมีแรนดอมมีมูฟเมนต์แล้วเป็นเหมือนกับลายอยู่ที่ผนังโอ้โหตอนนั้นคิดไม่ออกจริงๆตอนนั้นเปลี่ยนอีครับมืด8 ด้านคือตอนเห็นตีบครั้งแรกก็นั่งคุยคุณปิ่มว่าลำบากแล้วชีวิตลำบากจริงๆจริงมันไม่ใช่หน้าที่ผมละมันโดนแล้วดีไซน์เสร็จแล้วก็หนีแล้วหนีเลยซึ่งในความเป็นจริงอะถามว่าแสงเหนือมันก็พอทำได้มันก็ต้องเป็นโปรเจคเตอร์อะค่ะคือทุกคนก็คงคิดว่ามันต้องเป็นโปรเจคเตอร์ส่องมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เปล่าเลยค่ะโบสเขามีที่ให้เราอยู่นิดเดียวเลยครับก็ไม่มีระยะในการจะฉายแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องทำโปรเจคเตอร์อันนี้คือมีให้ทุกห้องด้วยใช่ไหมใช่ครับมีทุกห้องเลยครับแบบทั้งหมด490ห้องเนี่ยเรามีทุกห้องเลยครับผมซึ่งมันก็ต้องคิดอยู่ในพื้นฐานที่ว่าราคาต้องไม่สูงด้วยก็ควรไปใช่ครับโอ้ทำมาทดสอบทำโมเดลใหม่มาเฟลไปหลายรอบมากครับก็จะออกมาเป็นโซลูชันเนี่ยตอนนั้นประดิษฐ์กันอยู่เนี่ยครับ3 คนเนี่ยครับช่วยกันนั่งประดิษฐ์กันฟิล์มตอนแรกเราเริ่มจากฟิล์มแล้วเราก็เป็นพยายามจะ DMX กระดุกกระดิกไปมาแต่ยังไม่ใช่จนมีครั้งนึงครับโอนเนอร์เดินมาครับเขาบอกว่าปิดไฟสวยกว่าไม่พูดกับปิ่มด้วยนะความฝันสลายไม่พูดกับปิ่มด้วยตอนที่เราพยายามมานานแล้วใช่ไหมฮะแล้วตอนนั้นคือแต่ผมก็ดูแล้วมันไม่เวิร์กจริงๆตอนแบบสุดท้ายแล้วมันปิ๊งไอเดียขึ้นมาไอเดียหนึ่งว่ามันต้องมีกลไกอะไรบางอย่างละต้องมีแสงผ่านปริซึมให้มันหมุนได้ให้มันแบบมีแรนดอมได้อะไรเงี้ยครับอยู่ดีมันก็แบบมันช่วยกัน develop ขึ้นมาจนสุดท้ายมันออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับที่จะได้เห็นกันครับงั้นเดี๋ยวปิดม่านดูกันแล้วให้ทุกคนดูว่าแบบสุดท้ายแล้วแสงเหนือที่มันเกิดขึ้นในห้องเป็นยังไงไปเดินไปปิดให้นะคะ
มีการเคลื่อนไหวมีไดนามิกและอย่างที่บอกคือมันแรนดอมด้วยใช่ไหม ค ค รั รั บบ แรนดอมด้วยใช่ครับ แก้วคะเห็นอย่างเดียวมันไม่ใช่ค่ะ ครับ รบกวนเชิญ ต้องนอนเลยใช่ไหม นอน ฮะ ดูนิ่ โอง เค ๆเลยค่ะ ผมอยากนอนเวลามุมมองความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ ว่าฟีลลิ่งนี้เป็นยังไงบ้างคะน้ำตาของพวกเรา มันสงบดีนะครับเหมือนเวลาคลื่นน้ำหรืออะไรนะครับ ค่ะ ผมว่าไดนามิกดีมากเลยอะ จริงๆหรือว่าในหลังจากที่เราดีไซน์เสร็จแล้วอ่ะมันมี ครับ สิ่งหนึ่งที่เราทดลองนอนมันก็กลายเป็นแบบมันก็เป็นเทอราปีอย่างหนึ่ง ใช่ สำหรับแสง ใช่ เป็น ครับ เป็นกลายเป็นแบบว่า บำบัด lighting therapy อ่ะ ครับ บำบัดนิดนึงผมเครียดนอนไม่หลับ กลายเป็นนอนไปสักพักหลับ หลับเลย ค่ะ รวมถึงตัวฝ้าที่ตอนแรกครับมันจะไม่ใช่ลักษณะเคิร์ฟแบบนี้ครับแต่คุณโบ๊ทปรับดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้มันสอดคล้องกับ รับโค ไฟเอฟเฟกต์ที่มันวิ่งขึ้นมา ค่ะ ครับเดิมทีจะเป็นฝ้าเหลี่ยม ใช่ แล้วตอนหลังมาปรับเป็นฝ้าโค้ง พอมันเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันเกิดการหักเหของแสงนะครับมันก็จะเกิด คมเกินไป เป็นแสงมันก็จะคมผมก็เลยปรับให้มันเป็นฝ้าโค้งเหมือนฉากตั้งแต่ผนังเนี่ยสมูทขึ้นไปบนฝ้าเลย ครับ เพื่อให้แสงเนี่ยมันไหลขึ้นไปแบบไม่มีเงาของฝ้ากับผนังนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราลองเปิดม่านอีกทีนึงดีกว่านะครับ อยากรู้ว่าจริงๆแล้วหลักการมันเป็นยังไงนะฮะเชื่อว่าใครที่มานอนก็คงจะ อยากจะ ต้อง ดู อยาก ลอง ดูใช่ไหม เขี่ยๆดูครับ มาดูตรงหัวเตียงนี้ จริงๆถ้าให้อธิบายเล่าให้ฟังอีกทีนึงได้ไหมครับว่าจริงๆแล้ว คือหลัก ใช้หลั การ กการยังไง อย่างแรกเลยครับคือการเลือกสีที่คุณโบ๊ทกับคุณปิ่มต้องการก่อนให้มันออกแสงเทอร์คอยส์เป็นการผสมระหว่างสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับพอได้ฟิกคัลเลอร์เสร็จปุ๊บอันนี้ก็โอเคจบไปเรื่องหนึ่งละเรื่องที่สองคือกลไกคือเมคานิกคือตัวปริซึมที่ให้แสงมันวิ่งผ่านตัวปริซึมนี้ขึ้นมา ครับ ครับเพื่อให้มันเกิดกลไกตามเนี้ยครับคือเป็นคร่าวๆนะครับเป็นเบสิกที่ใช้ทำ แล้วอย่างตัวไฟเบอร์ตรงนี้ครับ ค คื รั อบ หมายถึงว่ามันเราเจาะรูฝ้าอย่างนี้เหรอครับ ใช่ ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ มันจะมีดาวอยู่ประมาณสักเกือบ300 ดวง ซึ่งต้องมาเจาะทีละดวง เพื่อรอง อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ แล้ แล้ว ว ก็ ก็ อย่างนี้กับทุกห้องเนี่ยนะ ทุกห้องครับ เกือบตายครับ โอ้โห แล้วก็ร้อยสายตัวไฟเบอร์ออปติกลงมา แล้วผมซัพพลายพร้อมติดตั้ง 490 ห้อง จะสังเกตได้ว่า จบมานี่ มันไม่ได้มีแค่บนฝ้านะครับ มีตรง มันมีที่ผนัง มีด้ ด้ ว วย ยใช่ครับก็คือใช้กลไกใช้ซอสตัวเดียวกันเนี่ยแหละ เราเอามาใช้ทั้งสองที่ ซึ่งมันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่แปลกไปจากที่อื่น ที่เราไม่เคยเห็นไฟเบอร์ออปติกที่ผนัง ค่ะ แล้วหมายถึงว่าในแต่ละห้องนี่คือเป็นตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดิม ไม่ได้ว่าแรนดอมอยากเจาะยังไงก็ โอ้ ได้ โห อะไร ไม่ เงี้ งั้ ย นต้องใช้ศิลปินหลายคนมากๆแล้วครับ พอแล้ว พอแล้ว แต่ถ้าเป็นห้องสูตรอะครับก็จะเป็นได้แอเรียที่จะใหญ่ ใช่ ขึ้น มีประมาณ ครับ 600 ดวง ใช่ครับก็จะใหญ่ขึ้น โอ้โห แล้วก็ คิดถึงการสร้างในแต่ละห้องนี่แบบหนักหนา แบบโหด เหมือนกันนะฮะ ใช้ได้เลยครับ แบบโหดค่ะ แล้วถ้าคิดต่อไปในเรื่องของการเมนเทนแนนซ์เพราะว่าพวกเนี้ยมันยากลำบากไหมครับสมมติว่ามันเกิดเสียมันอะไรมา สำหรับตัวผมเองผมมองว่าไฟเบอร์ออปติกเนี่ยจากประสบการณ์ที่ติดตั้งมาพอสมควรนะครับผมว่าไฟเบอร์ออปติกเป็นไฟประเภทที่ใช้การเมนเทนแนนซ์แทบจะต่ำที่สุดละง่ายมากเลยครับเพราะว่ามันยากตอนติดตั้ง ครับ การเจาะรูการเดินสายพวกนี้ครับยากแต่เวลาเสียเนี่ยมันเสียแค่ต้นทางซึ่งเสียยากมากด้วยมันเป็น LED แล้วสมัยนี้สมัยก่อนเทคโนโลยีของไอตัวไฟเบอร์ออปติกจะเป็นเมทัลฮาไลด์หรือเป็นฮาโลเจนพวกนี้ครับซึ่งหลอดจะเสียง่ายเลยครับปัจจุบันเป็น LED แล้วก็นานใช้นานครับอย่างโครงการที่1ครับผมก็ซัพพลายที่ของแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เหมือนกันพัทยา ครับ ครับผ่านมา5 ปีนี่ค่อนข้างที่จะนิ่งมากเลยอัตราการเสียน้อยจนจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่าครับแต่ที่นี่ก็คือไฟเบอร์ออปติกเนี่ยเวลาเสียถึงจะเสียก็เปลี่ยนง่ายครับคือเปลี่ยนแค่ตัวโปรเจคเตอร์เท่านั้นเอง ครับ ครับแต่ยากที่การติดตั้งจริงๆครับ ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์จริงๆนะครับสำหรับใครที่มาพักที่นี่คุณก็จะได้สัมผัสกับสิ่งนี้ไปเลย ครับ เพลินครับนอนแล้วเพลินเนี่ยผมนอน เพลิน แล้ว นะฮะ เพลินครับ นึกว่าอยู่ แล้วก็รู้สึ นอก ร์ ว่า เวย์ใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่นอนก็จะนั่งคิดถึงพี่ช่างด้วยนะแบบโอ้โห300 เขาน่าจะบ่นถึงพวกแบบ ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 6 นะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ของส่วนรับประทานอาหาร ด้านหน้าก็จะเห็นมีป้ายเขียนว่า Orbit ครับก็จากห้องอาหารเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันห้องอาหารเช้านะครับได้แรงบันดาลใจมาจากตัวการเกิดสุริยุปราคา
คือผมสนใจเหตุการณ์ที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็มันเกิดการทับซ้อนกันของโลกและดวงจันทร์แล้วก็พระอาทิตย์ผมก็เลยสนใจตัววงแหวนตัวเนี้ยที่เกิดขึ้นมาของการเอาวงกลมมาทับซ้อนกัน ผมก็เลยเอามาดีไซน์ในส่วนของห้องอาหารแล้วก็ถ้าสังเกตได้ว่าเนี่ยตัวห้องอาหารเนี่ยมันจะเป็นหลักๆมันจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันซะมากกว่าในการใช้งานนะครับผมก็จะแบ่งในส่วนของบุฟเฟ่ไลน์ในส่วนของโต๊ะอาหารเพื่อแยกซิร์คูลเลชันทางเดินเนี่ยออกจากกันเพื่อให้การใช้งานเนี่ยมันโฟลว์มากขึ้นครับครับอย่างเราก็จะเห็นว่าอย่างการเปลี่ยนวัสดุบริเวณพื้นจริงๆมันก็ค่อนข้างจะแบ่งเส้นทางแล้วก็แยกโซนนิ่งไปด้วยนะครับใช่ครับก็โทนสีตรงนี้ก็จะเป็นมีสีทองมีอะไรแบบนี้อยู่ก็คือดึงมาจากสีของพระอาทิตย์แล้วก็ความเป็นเท็กเจอร์ขูขาของผิวพระอาทิตย์อะไรเงี้ยครับตามที่แบบรูปอินสปายที่แบบได้นำมาเป็นอินสปิเรชันในการออกแบบครับผมแล้วอย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยรองรับคนที่มากินข้าวได้ประมาณสักกี่คนตอนนี้จำนวนซีทเนี่ยประมาณสัก424ซีทนะครับก็คือมันเป็นโจทย์แรกเหมือนกันที่ผมว่าจะดีไซน์ยังไงให้ห้องอาหารเนี่ยไม่ได้มีเห็นว่าเก้าอี้เยอะมากเหมือนเป็นแคนทีนแบบเก้าอี้วางกองรวมกันก็เลยต้องมีการกรุ๊ปปิ้งเป็นโซนนิ่งเพื่อแบ่งว่าไม่ให้ดูแบบมีเก้าอี้เยอะมากมายแล้วก็ด้วยสเปซเนี่ยที่มันยาวมากนะครับผมก็เลยต้องมีการสปลิตตัวลายบุฟเฟ่เนี่ยออกเป็น2ลายเพื่อไม่ให้แขกที่นั่งอยู่ด้านในสุดเนี่ยต้องเดินออกมาตักอาหารที่มันไกลมากๆคือแบบว่าจะมีไลน์บุฟเฟ่อยู่2ที่มีเบเวอเรจอยู่2ที่เพื่อแบบแขกนั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะใช้งานสะดวกแล้วก็อยู่ด้านหลังก็ใช้งานสะดวกครับอันนี้ก็เป็นข้อการแก้เกมสำหรับสเปซที่ยาวแล้วก็จำนวนซีทที่เยอะมากๆครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นกระจกยาวไปตลอดเลยแล้วก็มุมนั้นเองก็เป็นกระจกเช่นกันคือเรามองไปเนี่ยเห็นวิวโดยรอบแล้วก็เห็นทะเลไกลๆเลยนะครับใช่ครับน่าจะเป็นห้องอาหารในพัทยาที่สามารถนั่งมองสวนน้ำได้รอบอาคารเลยครับทีนี้อีกหนึ่งพื้นที่นอกจากชั้น6แล้วเนี่ยชั้น32ก็คือชั้นบนสุดเลยก็มีพื้นที่รับประทานอาหารเหมือนกันใช่ไหมใช่ครับอันนั้นเนี่ยเป็นห้องอาหารอะไรแล้วแตกต่างกันยังไงบ้างครับชั้นด้านบนเนี่ยเป็นห้องอาหารที่เป็นสกายเลาจ์ทานอาหารได้ตั้งแต่ตอนบ่ายยันถึงตอนเย็นเลยถึงค่ำเลยครับผมก็ไว้รองรับแขกที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยตัวสกายเลาจ์เนี่ยมันเป็นจุดที่อยู่สูงสุดของตัวอาคารนะครับผมก็เลยมองเหตุการณ์หนึ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหมือนกันซึ่งเขาเรียกว่าเป็นแสงใต้มันจะมีแสงที่เป็นสีออกชมพูม่วงผมก็เลยดึงบรรยากาศตัวนี้มาสร้างให้กับร้านอาหารห้องอาหารด้านบนเนี่ยให้มีความโรแมนติกมากขึ้นให้มันดูแบบน่าสนใจดูคืออยากขึ้นไปกินกับคู่รักอะไรเงี้ยครับนี่เป็นการออกกำลังกายที่วิวดีมากๆเลยฮะอันนี้ก็คือเป็นชั้น31นะครับซึ่งก็เป็นชั้นก่อนชั้นบนสุดใช่ครับก็คือถือว่าเป็นยอดตึกแหละของตึกเนี้ยครับที่รองจากห้องอาหารด้านบนนะครับจริงๆชั้นนี้จะมี2ส่วนนะครับวิงด้านหน้ากับวิงด้านหลังอย่างด้านนี้ก็จะเห็นเป็นตัววิวที่เป็นซิตี้วิวกับวิวอ่าวใช่ไหมครับอีกวิวนึงที่สวยมากๆเลยครับก็จะวิวด้านหลังคือจะเป็นวิวของฝั่งสระว่ายน้ำที่เป็นสระโรแมนติกสำหรับคู่รักสักประมาณสัก6 โมงครึ่งช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินจะเป็นวิวตรงนั้นเป็นพระอาทิตย์ตกดินพอดีสวยแบบสวยจริงๆครับต้องลองมาดูกันคนที่มาที่นี่คือว่ายน้ำไปแล้วก็มองเห็นพระอาทิตย์ตกดินตรงทะเลเลยด้วยใช่ครับฮะเราสต็อปกันก่อนตอนที่จะเหนื่อยแค่เดินก็จะไม่ไหวครับรุ่นนี้เข่าเข่าไม่ค่อยดีแล้วครับทีนี้จุดนี้เมื่อกี้ที่เราคุยกันพอขึ้นลิฟต์มาเนี่ยนะครับมุมมองมันจะค่อนข้างเหมือนเป็นแบบค่อนข้างแกลงเลยที่สำคัญคือเรื่องของไลติ้งแสงสีนี่คือแบบสดใสชัดเจนมากเลยนะครับมีการดีไซน์ยังไงบ้างครับพื้นที่ตรงนี้ครับค่ะก็คืออันนี้ในส่วนของฟิตเนสอะค่ะก็จะเน้นในเรื่องของการรับรู้ในอินเทอร์เนียข้างในส่วนหนึ่งนะคะก็คือสเปซตรงนี้ก็คือจะเบาๆแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราคำนึงถึงเลยคือข้างนอกค่ะคนจากข้างนอกมองกลับมาหาเราข้างในเนี่ยค่ะนอกจากการออกแบบในเรื่องของฟาซาดเรียกว่าเปลือกอาคารแล้วเนี่ยค่ะในเรื่องของแสงเนี่ยมันก็จะมีการไฮไลท์แล้วก็ฉาบแล้วเราก็คำนึงถึงโค้กข้างบนถ้าคุณแก๊ปเห็นโค้กตัวนี้ค่ะไม่ได้ทำหน้าที่แค่แสงสวยงามตรงนี้เฉยๆเรายังต้องตอบโจทย์ในเรื่องของexterior ข้างนอกเราอยากจะเติมเต็มแมสตรงก้อนที่มันเป็นฝ้
ฝ้าด้านบนนะครับให้มันเต็มให้มันอิ่มด้วยสีที่สอดคล้องกันกับไฟฟาสาดด้านล่างครับดังนั้นถ้าเป็นแค่ฝ้าที่เป็นหลืบฝ้าตรงนี้มันอาจจะไม่พอเราเลยเติมไฟด้านล่างขึ้นมาอันนี้เพิ่งจะเพิ่มมาตอนที่ช่วงประมาณสัก 4-5 เดือนหลังก่อนที่โครงการนี้จะเสร็จนะครับขอปรับแบบเพราะเราคิดว่าแมสที่เป็นเส้นเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่พออาจจะทำให้มันฉ่ำไม่พอครับพอเราไปมองจากด้านนอกตอนที่เราทำติดตั้งไฟด้านล่างแล้วเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้ถ้าเติมไปมันน่าจะอิ่มขึ้นครับ แล้วจริงๆคือแสงเนี่ยก็คือไม่ได้ถูกกำหนดว่าเป็นออกม่วงๆชมพูแบบนี้ตลอดใช่ไหมครับใช่ครับก็คือจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ละวันครับสามารถเปลี่ยนได้แล้วแต่คอนเซปต์ของทางโครงการวันนี้ช่วงนี้อาจจะเป็นเปลี่ยนสีโครงการทั้งโครงการเป็นสีอื่นก็ได้ช่วงอาจจะเป็นช่วงคริสต์มาสช่วงนี้อาจจะเป็นสีแดงเขียวหรืออะไรก็ตามแต่อะไรครับแล้วแต่ช่วงที่โครงการต้องการแล้วก็ตรงสระว่ายน้ำทีนี้เรามาพูดถึงบ้างก็นอกจากที่ว่ามันมีวิวที่สวยมากๆแล้วเนี่ยผมเห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็นวงกลมครับมันเป็นกลุ่มดาวใช่ค่ะด้านบนกลุ่มดาวที่ต่อเนื่องจากข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาในส่วนของแลนด์สเคปด้านบนนะคะคือภาษาของชั้นบนเนี้ยค่ะจะใช้ภาษาของโคปอะค่ะต่อเนื่องไปจนถึงฝั่งสระว่ายน้ำพอออกไปว่าปุ๊บเจอประตูเจอผนังเดคอเรทีฟตรงนี้ค่ะก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งเลยฟิลคือเป็นอีกโลกหนึ่งเลยแล้วก็พอออกไปถึงจุดที่เป็นสระว่ายน้ำนะคะมองกลับมาเนี่ยคือช่วงที่อย่างที่คุณอ๊อฟบอกอะค่ะ15 นาทีก่อนที่พระอาทิตย์ตกดินทุกอย่างมันก็จะเป็นสีเดียวกันคือบางวันฟ้าเป็นสีชมพูมันก็จะเป็นแบบเหมือนพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ท้องฟ้าเป็นสีชมพูแล้วก็ตัวสระเองเนี่ยเราก็มีการปรึกษากับทางแลนด์สเคปว่าถึงขออนุญาตปรับวัสดุไปขอปรับเขาด้วยวุ่นวายจังให้เป็นที่ปูพื้นสระใช่ค่ะให้เป็นสีขาวก็คือสระจริงๆอ่ะเป็นสีขาวแต่ว่าเราอ่ะสามารถ create แสงของสระค่ะให้เป็นสีฟ้าเข้มสีฟ้าอ่อนนะคะรวมทั้งสระที่เป็น hot and cold pool ด้วยสเปซตรงนั้นเนี่ยค่ะเราก็จะมีการให้แสงจาก railing ก็คือขอบอะค่ะช่วยในการเก็บแสงเพื่อให้สอดคล้องกับสเปซเพื่อมองออกไปท้องฟ้าด้านนอกกับทะเลให้มันลิงก์กันเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเวลาเรามองจากภาพรวมเวลาที่ใครมองมาไกลๆในเรื่องของ urban scale เนี่ยrailing ตัวนี้ก็เริ่มทำหน้าที่เป็นขอบตึกด้วยให้ความสวยงามกับตึกด้วยแล้วก็จะมีในเรื่องของดาวไลท์ต่างๆที่ทำให้เกิดรู้สึกเหมือนสปารี่เอฟเฟกต์นะคะคนที่ว่าอยู่ในสระน้ำครับทางคนปิ่มดีไซน์ดาวตรงนั้นให้เหมือนเป็นแรนดอมเป็นดาวไลท์ดวงเล็กๆเป็นดวงขนาดเล็กพิเศษนะครับความกว้างของโคมประมาณทั้ง33 มิลเป็นดาวไลท์ที่ค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็วางเป็นกลุ่มแรนดอมเหมือนในดวงดาวเวลาเราว่ายน้ำก็ว่ายอยู่ใต้ดาวที่อยู่ด้านบนอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นอีกกิมมิคนึงครับอีกนิดนึงสำหรับคนที่มาว่ายน้ำที่นี่นะครับหรือว่าจะมาเล่นฟิตเนสก็ตามเนี่ยถ้าเริ่มเหนื่อยกับการว่ายน้ำหรือเล่นฟิตเนสเนี่ยมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือห้องจากุซซี่ซาวน่าสวยงามมากนะครับทั้งคุณโบ๊ทดีไซน์ทั้งงานฝ้าแล้วก็วิวที่เราไปนอนจากุซซี่แล้วเทควิวตรงนู้นนะครับผมว่าดีมากครับพักผ่อนมากๆเลยครับตรงนั้นครับ เรากลับมาที่ต้นไม้นี่อีกครั้งนะครับตอนนี้ก็คือเย็นแล้วเพื่อที่จะมาดูเอฟเฟกต์ของแสงแบบชัดๆครับซึ่งก็โหอลังการแล้วก็สวยมากๆเดี๋ยวให้เล่าก่อนเลยครับว่าทำไมถึงต้องเป็นต้นไม้ฟอร์มแบบนี้ให้ชื่อมันว่าอะไรยังไงครับแล้วก็มันมีที่มายังไงบ้างครับครับคือต้นไม้ต้นนี้มันเหมือนเป็นต้นไม้อวตารมันเป็นต้นไม้ที่ให้ชีวิตกับดาวเคราะห์ดวงนี้ครับผมก็จะกำเนิดต้นไม้ที่มีรูปฟอร์มแปลกๆที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่าสร้างความเป็นแฟนตาซีให้กับพื้นที่วอเตอร์พาร์คตรงนี้นะครับใช่ครับแล้วในเรื่องของแสงเรื่องของเอฟเฟกต์ก็เห็นว่ามันเหมือนมีการแบบแมปปิ้งเข้าไปยังต้นไม้ด้วยนะครับเหมือนเป็นหิ่งห้อยเป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะคือด้วยโจทย์ครับที่ได้รับมาจากทางโอเนอร์ครับว่าต้องการความมีชีวิตชีวาให้มันเหมือนต้นไม้นี่มีชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับแล้วต้องการโจทย์ที่มี reference มาครับค่อนข้างที่มีสีสันที่ค่อนข้างที่จะมากเลยครับแล้วก็ต้องใช้เทคนิคการใช้ไฟเนี่ยทั้งอัพไลท์ใช่ไหมครับคุณปิ่มทั้งอัพไลท์ทั้งดาวไลท์แถมมีเรื่องของเลเซอร์เราต้องการให้ใช่ครับเลเซอร์ให้เหมือนกับว่ามีหิ่งห้อยครับมีเหมือนกับสิ่งมีชีวิตอยู่บนต้นไม้อย่างเงี้ยครับใช่ครับเลนส์ต่างๆนะคะแล้วก็
ในการเปลี่ยนสีเองเนี่ยคือก็หลักการเดียวกันค่ะคือ DMX ที่คุณออฟเสนอเป็น DMX เนี่ยหลักการเปลี่ยนสีเองการเวลาที่เราเปลี่ยนเฉดอะค่ะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูกลมกลืนกันไปใช่ครับหรือจะให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนพร้อมกันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็อาจจะดูแบบชืดๆไปนิดนึงคือดังนั้นทุกดวงเนี่ยครับตรงเนี้ยที่เป็นดาวไลท์ที่เป็น RGB ที่เปลี่ยนสีได้เนี่ยเป็นอิสระต่อกันหมดเลยมีการเปลี่ยนที่คุมแพทเทิร์นของแต่ละดวงให้มันมีการเปลี่ยนที่ไม่เหมือนกันแล้วเราเสริมเอฟเฟกต์ของตัวแบ็คไลท์เป็นเทคนิคอีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาครับเพื่อที่จะให้คือเวลาแบ็คไลท์เนี่ยไปจับกับสีที่มันอ่อนนะครับมันจะทำให้สีตัวนั้นนะครับมันฉ่ำขึ้นสมมติตรงนี้ครับใบไม้เป็นสีฟ้าอ่อนๆเนี่ยครับเวลาเอาตัวแบ็คไลท์ไปจับเนี่ยสีฟ้าอ่อนจะกลายเป็นสีฟ้าที่มันค่อนข้างจะสดขึ้นฉ่ำขึ้นแล้วผสมกับ RGB เทคนิค RGB ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยจะทำให้ตัวนี้เวลาเราใส่สีอะไรมันจะฉ่ำขึ้นยิ่งไปกว่าเดิมครับใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของ lighting นะคะผมขออนุญาตอธิบายเลยว่าการเชื่อมกันระหว่างอาคารจากภายในออกมาภายนอกเนี่ยค่ะถึงก็เลยใช้ในเรื่องของเส้นสายนะคะก็คือเส้นสายจากด้านในของคุณโบ๊ทอะค่ะที่มีโคฟต่อเนื่องมาจนถึงของงาน architecture นะคะมันก็จะมีการล้อกันมาแล้วก็ครอบคลุมไปจนถึงส่วนที่เป็นยานนะคะเราก็จะยานเองเนี่ยจริงๆก็คือจะมีทั้งโคฟภายในโคฟภายนอกนะคะแล้วก็จะมีด้านล่างมันจะมีการเปล่งยานเหมือนยานกำลังจะขึ้นถ้าดูกลางคืนเนี่ยมันก็จะมีแสงมุ่งใช่แม้กระทั่งบันไดเองอะค่ะเราก็ยังคงความ movement เล็กๆคือต่อเนื่องจากไอตัวที่เป็นแบบแบ็คดรอปที่คุณโบ๊ทออกแบบไว้อะค่ะผมก็เลยหยิบตรงนั้นนะคะเข้ามาใช้ด้วยตรงนี้เห็นว่ามีไฮไลท์เป็นแบบไฟเบอร์ออปติกอะไรด้วยใช่ไหมครับใช่ครับคือมันเหมือนจะเป็นกิมมิคของโครงการนะครับจะเป็นเหมือนกาแล็กซี่ที่เราจะเห็นตั้งแต่ตรงลิฟต์ฮอลล์ตรงในห้องพักที่ตรงผนังรวมถึงตรงนี้ครับก็จะเป็นแพทเทิร์นที่คล้ายๆกันครับก็จะเป็นตัวไฟเบอร์ออปติกแต่ตรงนี้จะใช้ไฟเบอร์ออปติกค่อนข้างเยอะใช้ประมาณ 2,600 จุดครับมองจากข้างบนลงมาเนี่ยถ้าใครอยู่ห้องพักนั้นวิงนี้นะครับวิงนี้มองลงมาเนี่ยสวยมากๆครับก็คือเหมือนฝังไปที่พื้นสายอย่างนี้แหละครับครับใช่ครับใช่ครับเมื่อกี้ตรงนี้ผมเข้าใจผิดนิดนึงคือไอตัวหิ่งห้อยมันไม่ได้เป็นแมปปิ้งใช่ไหมฮะเป็นเลเซอร์เหรอครับเป็นเลเซอร์ครับใช่ครับผมก็นึกว่ามันเป็นลักษณะเหมือนเวลาแบบเขาแมปปิ้งขึ้นไปตึกอะไรอย่างนี้บนอาคารอะไรแบบนี้ใช่ครับเป็นเลเซอร์พอยเตอร์ครับวิ่งผ่านใบไม้ลงมาแล้วก็ยิงตัวนี้ให้มันวิ่งได้ใช่ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมคิดว่าหลายๆคนเห็นในสื่อเยอะแน่ๆแหละครับแล้วก็น่าจะอยากมาเพราะตรงนี้ก็เป็นจุดดึงดูดเลยแล้วก็บรรยากาศนี้ดีมากจริงๆนะครับถือว่าแบบสร้างความแฟนตาซีแล้วก็คนที่มาทุกคนผมเชื่อว่าน่าจะอินแล้วก็รู้สึกแบบแตกต่างกันไปเหมือนกับว่าเราก็สร้างโลกความรู้สึกจินตนาการของเราขึ้นมาเองอย่างนี้นะครับมากเลยครับด้านหน้าให้พูดถึงการดีไซน์ฟาสาดหน่อยครับแล้วก็รวมถึงไลติ้งด้วยก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบคิเนติกนะฮะเนี่ยพอมีลมพัดแล้วมันก็แบบพลิ้วไหวได้ด้วยเป็นน่าจะเป็นจุดประสงค์ของเขาเลยนะของทางทีมงานที่ออกแบบฟาสาดตั้งใจให้ตรงนี้มันสามารถเหมือนกับมีไดนามิกใช่ไหมครับก็ใส่ตัวแผงคิเนติกขึ้นมาครับแล้วมันไปโดนไลติ้งมันก็จะทำให้รู้สึกว่ายิ่งวิ่งได้ยิ่งมีคิเนติกข้อดีของอาคารนี้จริงๆเราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเปิดกว้างเพราะว่าได้มีการเอาเสาไฟลงดินนี่แหละค่ะนี่เลยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเห็นตึกเราเนี่ยได้อย่างชัดเจนแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเราใช้ตัวฝักข้าวโพดอะค่ะถูกดีไซน์ให้จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเป็นสีนิ่งๆเนี่ยก็สามารถทำให้มีการเคลื่อนไหวเบาๆได้ด้วยนะคะตรงนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าลองเปลี่ยนสีให้ดูได้ไหมฮะได้ดีดนิ้วแล้วเปลี่ยนเหมือนตอนดีดนิ้วเลยนะครับโอเคครับเบาไปไหมครับเบาไปไหมเดี๋ยวต้องดูว่าเปลี่ยนเดี๋ยวใส่เบาไปมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับใช่ครับมันเป็นเทคนิคครับนอกจากไฟฟาสาดหรือไฟด้านหน้าโครงการที่มีการเปลี่ยนสีแล้วนะครับตอนนี้ทางโครงการได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ก็คือจะมีการทำแมปปิ้งนะครับจะมีการยิงโปรเจคเตอร์ที่เป็นโปรเจคเตอร์แรงสูงมาเป็นโปรเจคเตอร์ที่ขนาดใหญ่ที่สุดในเซาท์อีสต์เอเชียเลยนะครับลงทุนมากเพื่อที่โครงการนี้มีการมีเหมือนเล่นโชว์ทุกวันครับซึ่งเดี๋ยวตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่เดี๋ยวตอนที่คลิปนี้ออกไปเนี่ยน่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับคนที่มาพักที่นี่ครับผมโอเคนี่ก็คือในส่วนของฟาสาดซึ่งก็เห็นว่าไลติ้งก็คือมีความพิเศษมากๆเลยแล้วก็ในส่วนของแมปปิ้งเองก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกนะครับ
ก็เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นถ้าเกิดว่าใครขับผ่านไปผ่านมาก็ถือว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ดึงดูดมากๆเมื่อกี้ผมยังเห็นมีชาวต่างชาติมายืนถ่ายรูปด้วยเลย ใช่ครับ ครับทีนี้ช่วงสุดท้ายนะฮะก็อยากจะถามเป็นในแง่มุมของการเป็นดีไซเนอร์นักออกแบบนะครับเริ่มที่พี่โบ๊ทก่อนแล้วกันนะฮะว่าแบบเวลาออกแบบอินทีเรียเนี่ยปกติเราให้ความสำคัญกับอะไรเหมือนเป็นแนวทางในการทำงานก็ได้ครับการออกแบบภายในนะครับคือเราต้องเริ่มจากการวิเคราะห์บริบทก่อนแล้วก็วิเคราะห์แปลนฟังก์ชันการใช้งานทั้งแขกมาใช้แล้วก็หัวใจสำคัญคือพนักงานที่อยู่ในนี้ก็คือเขาก็เป็นแขกเหมือนกันที่มาใช้ในสถานที่อย่างนี้เขาก็ต้องมี circulation ในการใช้งานของเขาส่วนแขกก็เป็น circulation ของแขกจะไม่มาปะปนกันทีนี้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยผมก็ต้องมองถึงแบบด้วยสเปซที่เนี่ยค่อนข้างท้าทายด้วยค่อนข้างใหญ่เลยต้องมองว่าเราจะตัดทอนสเกลยังไงให้มันเหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆด้วยครับมันด้วยการวางธีมให้มันเหมาะสมกับสเปซตรงนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นในห้องอาหารในส่วนของฟิตเนสหรือในส่วนของล็อบบี้อะไรเงี้ยครับก็มันจะเป็น transition ที่ค่อยๆไล่ลำดับกันมาครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุมมองที่ดีนะครับเพราะว่าไม่ได้คิดถึงแค่ผู้ใช้งานที่เป็นแขกที่เข้ามาพักเท่านั้นแต่คิดไปถึงพนักงานที่เขาทำงานด้วยครับทีนี้มาถึงพี่ปิ่มฮะสำหรับ Lighting Design เนี่ยจริงๆหลายๆคนอาจจะยังแบบไม่ค่อยคุ้นเคยนะแล้วก็ผมเองเคยทำคลิปเหมือนกันก็รู้สึกว่ามันยังเป็นอีกหนึ่งงานดีไซน์ที่แบบถ้าจะพูดแบบตรงไปตรงมาเลยคือบางคนเลือกตัดไปก่อนด้วยซ้ำถ้าเกิดไม่นี่จริงๆเราก็ไม่เป็นไรนะยังไม่ต้องใช้อะไรเงี้ยพี่ปิ่มมีมุมมองอยู่กับ Lighting Design ยังไงที่จะทำให้หลายๆคนที่ดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันสำคัญเหมือนกันนะค่ะก็คือในแง่ของการออกแบบ Lighting เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าสถาปัตยกรรมไม่ว่าจะภายนอกหรือภายในนะคะมักจะสวยในตอนกลางวันเต็มที่ก็คือการนำแสงธรรมชาติเข้ามาในอาคารแต่ว่าเราก็ลืมไปกันไปอะค่ะว่าจริงๆแล้วอะค่ะการให้ความสำคัญกับอาคารในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยนอกจากสวยยังไม่พอด้วยเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเรื่องของระบบการจัดการแสงมาเป็นอันดับ2ซึ่งก็ต้องตอบโจทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอเริ่มมีหลายๆอาคารเนี่ยให้เราเนี่ยเข้าไปช่วยในการตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำให้คาแรคเตอร์ของอาคารนะคะมีความโดดเด่นในช่วงกลางคืนมากขึ้นด้วยค่ะทีนี้ก็ต่อมาถึงพี่ออฟด้วยเลยละกันครับก็คงเป็นคำถามเหมือนกันว่า Lighting Design เนี่ยมันสำคัญยังไงเพราะในมุมของพี่ออฟเองจริงๆก็เป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญเรื่องของ Product เกี่ยวกับ Lighting เลยครับเหมือนที่คุณแกพูดเลยครับหลายๆโปรเจกต์ที่ผมเจอเนี่ยครับ Lighting เนี่ยจะเป็นส่วนสุดท้ายของโครงการที่ติดตั้งแล้วก็จะสเปนบัดเจ็ตไปหลายๆอย่างกับอินทีเรียหมดละกับเทคหมดละแล้วก็จะมาตัดบัดเจ็ตตรงส่วนที่เป็น Lighting ซึ่งจริงผมมองว่า Lighting เนี่ยมันจะชูสิ่งเหล่านั้นนะครับที่เขาตัดไปให้มันเด่นขึ้นผมอยากจะย้ำอย่างหนึ่งคือไฟครับมันไม่ใช่แค่แสงสว่างครับไฟมันมีมากกว่าความสว่างถ้าใช้อย่างถูกวิธีครับขอขอบพระคุณทางโอนเนอร์นะครับที่ให้โอกาสงานนี้ได้ผมเข้ามาทำขอบพระคุณทีมงานทุกคนนะครับทั้งทางคุณโบ๊ทคุณปิ่มทางทีมปาร์เมอร์นะครับทางกินอาร์คิเทคนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนทั้งผู้รับเหมาทั้งบิวคอนทั้งบริษัทเอเชียผมขอกล่าวชื่ออะไรบ้างนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆคือทีมงานที่นี่ครับน่ารักมากให้การซัพพอร์ตอย่างดีมากๆคือไฟจะดีอย่างเดียวก็ไม่สวยถ้าคนติดตั้งไม่ดีดีไซน์ของคุณโบ๊ทของคุณปิ่มจะดีแค่ไหนมันก็อาจจะไม่สำเร็จได้ถ้าการร่วมมือไม่เกิดขึ้นคือทุกอย่างผมว่าวันนี้โครงการนี้ออกมาได้อย่างหน้าตาที่ทุกคนเห็นเนี่ยมาจากสิ่งที่ทุกคนหันหน้าหากันเวลาเกิดปัญหาเราไม่ทิ้งกันครับเราช่วยกันแก้ปัญหาครับผมขอบคุณจริงๆทุกคนจริงๆครับคือจริงๆตั้งแต่จุดแรกเลยที่เราคุยกันที่ล็อบบี้มาจนถึงจุดสุดท้ายจะเห็นเลยว่าต้องมีการโคงานกันตลอดนะฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันไม่สามารถจะเวิร์กกันได้หมดแล้วก็อย่างบางครั้งจริงๆผมว่าเป็นงานสเกลเล็กกว่านี้ที่เป็นงานบ้านที่เราดูเหมือนจะควบคุมกันง่ายแต่บางทีถ้าเกิดว่าเทคอินทีเรียแลนด์สเคปไม่คุยกันเนี้ยโอ้โหมันก็ไม่สามารถจะไปในทางเดียวกันได้อันนี้งานสเกลใหญ่ด้วยดีเทลเยอะด้วยก็ถือว่าต้องชื่นชมในเรื่องของความร่วมมือกันจริงๆในส่วนของบริษัทเองนะครับคือบริษัทของผมจริงๆชื่อบริษัทบิลลี่แอนนะครับแล้วก็แบรนด์ที่มาใช้คือแบรนด์ลูเมนคราฟต์
ณที่แห่งนี้จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับเพราะจริงๆของผมเนี่ยแบ็คกราวด์ผมทำมาจากงานโครงการกับโรงแรมคอนโดมิเนียมนะครับงานพวกคอมเมอร์เชียลจริงๆไม่ได้ทำเฉพาะไซเคิลแบบนี้จริงงานบ้านผมก็ทำนะครับจริงๆผมอยากจะเข้าไปทำงานบ้านซึ่งจริงๆผมจะมาเปิดทำลักษณะที่มันเป็นงานอินทีเรียมากขึ้นคือตอนนี้เวลาเข้าไปหาทางอินทีเรียบางท่านก็ยังไม่ค่อยรู้จักเลยว่าริบบิ้นคราฟต์ใครเนาะอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่จะเป็นที่รู้จักของทางโอเนอร์มากกว่าของทางเจ้าของโครงการอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆผมคิดว่าจากประสบการณ์ที่ผมเก็บเกี่ยวมาเนี่ย10 กว่าปีเนี่ยผมมีประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเพียงพอนะครับที่เข้าไปช่วยซัพพอร์ตในงานอินทีเรียต่างๆในงานบ้านครับคิดว่าไหวอยู่ครับได้อยู่ครับซึ่งก็ถ้าเกิดว่าใครได้ดูดีเทลต่างๆในโรงแรมนี้แล้วแบบรู้สึกสนใจจริงๆก็สามารถจะติดต่อมาได้นะครับทุกจุดเลยสมมติเอาง่ายๆมีคนดูห้องพักแล้วรู้สึกว่าโหอยากได้แบบนี้จังก็สามารถได้ใช่ไหมฮะยินดีเลยครับยินดีเลยครับครับผมโอเคครับก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณกันมากๆครับมีแบบขอบคุณค่ะทางทีมงานด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณอ๊อฟที่ซัพพอร์ตพวกเราขอบคุณนะน้องโบขอบคุณค่ะดีครับครับผมวันนี้เราก็คุยกันจนถึงแบบดึกเลยฮะครับไปไหนกันต่อดีครับเนี่ยก็อาจจะต้องไปพัทยาหาอะไรดื่มตามสไตล์พัทยาแล้วครับครับผม